แก่นโลกคือเครื่องยนต์ลึกลับที่อยู่ลึกที่สุดใจกลางดาวเคราะห์ประกอบไปด้วยแก่นโลกชั้นนอกที่เป็นโลหะเหลวร้อนระอุหมุนวนสร้างสนามแม่เหล็กและแก่นโลกชั้นในที่เป็นลูกบอลเหล็กแข็งขนาดมหึมาพอๆกับดาวพลูโตในปัจจุบันยังไม่มีเครื่องมือใดที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถลงไปสัมผัสกับมันได้โดยตรงแต่แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวช่วยให้เรารู้ว่ามันไม่ใช่แค่ก้อนหินนิ่งๆแต่เป็นก้อนโลหะขนาดใหญ่ที่มีพลวัตอย่างต่อเนื่องเดิมทีนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ารอยต่อระหว่างแก่นโลกกับเนื้อโลกถูกปิดสนิทอย่างสมบูรณ์ทว่าการค้นพบใหม่ชี้ว่าสสารโบราณเหล่านี้จากแก่นโลกได้เดินทางขึ้นมายังใต้ฟ้าสีครามณเกาะกลางทะเลอีกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์โดยสันนิษฐานว่ามีก้อนมวลยักษ์ใต้โลกเป็นตัวการสำคัญของการรั่วไหลครั้งนี้ร่วมออกเดินทางไขปริศนาที่เชื่อมโยงความลึกหลายพันกิโลเมตรตั้งแต่ปริศนาพลวัตการเปลี่ยนแปลงของแก่นโลกไปจนถึงข้อสันนิษฐานการรั่วไหลที่ซับซ้อนของสสารดึกดำบรรพ์กันครับลึกลงไปใต้เท้าของเรากว่า 5,156 กิโลเมตรคือโลกลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์พยายามถอดรหัสมานานนับศตวรรษแก่นโลกชั้นในลูกบอลเหล็กแข็งขนาดใหญ่กว่าดาวพลูโตเล็กน้อยนี้ไม่ได้อยู่นิ่งแต่มันลอยและหมุนอยู่ท่ามกลางแก่นโลกชั้นนอกที่เป็นของเหลวหนืดที่มีส่วนผสมทางเคมีที่ซับซ้อนการเคลื่อนที่ของโลหะเหลวนี้สร้างรูปแบบที่เรียกว่าลมความร้อนซึ่งขับเคลื่อนกลไกไดนาโมก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กโลกที่แผ่ออกไปปกป้องดาวเคราะห์ของเราจากรังสีในอวกาศและยังส่งผลกระทบเล็กน้อยต่อความยาวของวันในระดับมิลลิวินาทีด้วยอุณหภูมิที่สูงจนเกือบถึงจุดหลอมเหลวแก่นโลกชั้นในจึงมีลักษณะคล้ายกับวัสดุที่อ่อนนุ่มที่เปลี่ยนรูปได้ข้อมูลคลื่นไหวสะเทือนพบว่าพื้นผิวของแก่นโลกมีการยุบและยกตัวไประยะโดยมีแรงกระทำจากสัตว์ประหลาด2ตัวในชั้นเนื้อโลกที่เรียกว่า The Blobs ก้อนมวลยักษ์ขนาดเท่าทวีป2ก้อนนี้ฝังตัวอยู่ลึกที่สุดในชั้นเนื้อโลกบริเวณรอยต่อติดกับแก่นโลกก้อนหนึ่งอยู่ใต้ทวีปแอฟริกาอีกก้อนอยู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิกนักวิทยาศาสตร์ยังถกเถียงว่าพวกมันคืออะไรกันแน่บางก็ว่าเป็นซากแผ่นเปลือกโลกโบราณที่จมลงไปกองรวมกันหรือล้ำกว่านั้นคือพวกมันอาจจะเป็นชิ้นส่วนของดาวเคราะห์ดวงอื่นที่พุ่งชนโลกในยุคก่อกำเนิดอีกหนึ่งความลับที่ทำให้นักธรณีวิทยาประหลาดใจคือเดิมทีพวกเขาเชื่อว่าแก่นโลกถูกปิดผนึกไว้อย่างแน่นหนาแต่หลักฐานใหม่ชี้ว่าแก่นโลกชั้นนอกที่ลึก 2,900 กิโลเมตรกำลังรั่วออกมาสู่พื้นผิวโลกโดยนักธรณีเคมีได้ตรวจพบไอโซโทปของฮีเลียม 3 และรูทีเนียม 100 ในหินภูเขาไฟที่ฮาวายและเกาะบัฟฟินซึ่งเปรียบเสมือนลายเซ็นของวัสดุจากยุคกำเนิดโลกที่ถูกกักเก็บไว้ในแก่นโลกมานานนับหลายพันล้านปีแม้การพิสูจน์ว่าสสารจากแก่นโลกที่ลึกกว่า 2,900 กิโลเมตรกำลังรั่วออกมานั้นจะยากพอๆกับการสืบคดีในห้องนิรภัยที่ปิดตายมาพันล้านปีแต่นักวิทยาศาสตร์ทำสำเร็จด้วยการตรวจพบไอโซโทปฮีเลียม 3 สสารดึกดำบรรพ์จากยุคกำเนิดระบบสุริยะเนื่องจากมันไม่สามารถเกิดการสลายตัวของธาตุอื่นในเนื้อโลกได้การพบฮีเลียม 3 ปริมาณมหาศาลในลาวาจึงเป็นหลักฐานมัดตัวว่ามันต้องมาจากคลังเก็บของที่ไม่เคยถูกเปิดออกเลยอย่างแก่นโลกและอีกหลักฐานชิ้นเอกคือไอโซโทปรูทีเนียม 100 ซึ่งเป็นธาตุที่รวมตัวกับเหล็กในช่วงพันล้านปีก่อนที่โลกยังเป็นแมกมาเหลวธาตุเหล่านี้จะจมลงพร้อมกับเหล็กเพื่อสร้างแก่นโลกทำให้รูทีเนียมในแก่นโลกมีลักษณะเฉพาะที่ต่างจากบนเปลือกโลกอย่างสิ้นเชิงการตรวจพบรูทีเนียม 100 ในหินภูเขาไฟจึงยืนยันการรั่วไหลจากแก่นโลกขึ้นมาได้อย่างชัดเจนนักวิทยาศาสตร์ได้เก็บหลักฐานจากหินลาวาในพื้นที่ฮาวายกาลาปากอสและเกาะบัฟฟินซึ่งเป็นจุดที่เกิดแมนเทิลพลูมหรือกลุ่มหินร้อนในชั้นเนื้อโลกพุ่งขึ้นช้าๆสู่ผิวโลกโดยกระบวนการนี้ได้นำพาสสารโบราณที่ควรจะถูกกักเก็บไว้เพียงในแก่นโลกขึ้นมาปรากฏสู่ผิวโลกด้วยทว่าแมทเธียส วิลโบนักธรณีเคมีเปรียบเทียบกระบวนการสกัดหารูทีเนียมว่ามันยากกว่าการกลั่นวิสกี้เป็นพันเท่าเพราะต้องนำหินมาบดละเอียดหลอมด้วยสารเคมีที่อุณหภูมิสูงถึง 1,020 องศาเซลเซียสและใช้การกลั่นไอน้ำในระบบสูญญากาศเพื่อแยกธาตุออกมาอ่านค่าให้แม่นยำในระดับส่วนในล้านส่วนนอกจากการตรวจหาแร่ธาตุดึกดำบรรพ์แล้วดร.จอห์น ไวดัลยังพบว่ารูปร่างของคลื่นแผ่นดินไหวเปลี่ยนไปเมื่อเคลื่อนที่ผ่านขอบเขตแก่นโลก
ช่วยยืนยันว่าผิวหน้าของแก่นโลกมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตลอดเวลาส่งผลให้วัสดุถูกดันออกมาผ่านรอยต่อที่เคยเชื่อว่าเป็นประการปิดตายได้จริงเปลี่ยนความเข้าใจเดิมของเราต่อโครงสร้างโลกไปอย่างถาวรทำไมธาตุอย่างรูทีเนียมจึงกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญคำตอบซ่อนอยู่ในเหตุการณ์เมื่อ 4,600 ล้านปีก่อนโลกของเราไม่ได้เป็นก้อนหินแข็งอย่างปัจจุบันแต่เริ่มต้นจากการเป็นมหาสมุทรแมกมาร้อนระอุที่ปั่นป่วนอยู่ในอวกาศจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้โครงสร้างโลกแยกจากกันอย่างชัดเจนคือกระบวนการแยกชั้นของดาวเคราะห์ในช่วงที่โลกยังเป็นของเหลวหนืดธาตุที่มีความหนาแน่นสูงอย่างเหล็กและนิกเกิลที่มีน้ำหนักมากจะค่อยๆจมลงสู่ใจกลางโลกเปรียบเสมือนฝนเหล็กที่ตกซ้ำแล้วซ้ำเล่านับพันกิโลเมตรทว่ามันไม่ได้จมลงเพียงลำพังแต่ได้พาธาตุกลุ่มรักเหล็กอย่างรูทีเนียมรวมถึงทองคำจมลงไปกักเก็บไว้จนกลายเป็นแก่นโลกโลหะที่หนาแน่นในขณะที่สสารที่เบากว่าอย่างหินซิลิเกตจะถูกดันขึ้นมากลายเป็นเนื้อโลกซึ่งกินพื้นที่ถึง 84% ของปริมาตรโลกทั้งหมดรอยต่อระหว่างแก่นโลกและเนื้อโลกที่ระดับความลึกประมาณ 2,900 กิโลเมตรจึงมีความแตกต่างกันอย่างมหาศาลจนนักวิทยาศาสตร์เปรียบเปรยว่าเหมือนการนำดาวเคราะห์2 ดวงมาวางซ้อนกันคำถามสำคัญคือสสารที่ควรปิดตายลึกกว่า 2,900 กิโลเมตรรั่วไหลออกมาได้อย่างไรนักธรณีวิทยาสันนิษฐานว่ากุญแจสำคัญอาจจะอยู่ที่ Large Lochia Velocity Province หรือ LLSVP หรือ Blob ก้อนมวลมหาศาลขนาดเท่าทวีป2 ก้อนที่วางตัวอยู่บนรอยต่อแก่นโลกและเนื้อโลกโดยเชื่อว่าภายใน Blob นั้นอาจจะประกอบด้วยผลึกขนาดใหญ่ที่เรียงตัวกันเหมือนเขาวงกตผลึกเอื้อให้วัสดุจากแก่นโลกซึมผ่านขึ้นมาได้ก่อนจะพุ่งพวยความร้อนหรือลำหินร้อนพุ่งขึ้นมาจากส่วนที่ลึกที่สุดของเนื้อโลกจนปะทุออกมาเป็นภูเขาไฟบนเกาะกลางมหาสมุทรอย่างฮาวายกาลาปากอสและเกาะบัฟฟินนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์บางส่วนเสนอว่าธาตุต่างๆในแก่นโลกอาจจะแพร่ข้ามรอยต่อระหว่างแก่นโลกและเนื้อโลกโดยตรงกลไกนี้เหมือนกับที่น้ำหมึกค่อยๆกระจายตัวในแก้วน้ำโดยสสารจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงคือในแก่นโลกที่เป็นโลหะไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำกว่าคือในเนื้อโลกที่เป็นหินอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งคืออาจจะเกิดปฏิกิริยาเคมีบางอย่างที่บริเวณรอยต่อซึ่งทำหน้าที่เหมือนเครื่องสูบที่คอยดึงเอาธาตุต่างๆออกจากแก่นโลกเข้าสู่ชั้นเนื้อโลกอย่างต่อเนื่องแม้จะฟังดูน่าตกใจทว่าการรั่วไหลของสสารดึกดำบรรพ์เช่นฮีเลียม 3 และรูทีเนียม 100 จากแก่นโลกผ่านช่องหินพุ่งพวยความร้อนขึ้นมาสู่ภูเขาไฟเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นมานานหลายพันล้านปีแล้วดังนั้นจึงไม่ใช่เหตุการณ์ภัยพิบัติฉับพลันที่จะส่งผลร้ายต่อสิ่งมีชีวิตในปัจจุบันผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดคือในเชิงวิทยาศาสตร์สสารเหล่านี้เป็นเหมือนตัวแทนของแก่นโลกที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจประวัติศาสตร์การกำเนิดโลกและเข้าใจพลวัตของแก่นโลกที่เป็นปริศนาใต้เท้ามนุษย์มาอย่างยาวนานแต่กลับมีความสำคัญเป็นตัวขับเคลื่อนที่สร้างสนามแม่เหล็กโลกซึ่งทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันรังสีจากอวกาศให้กับสิ่งมีชีวิตบนพื้นผิวโลกในขณะที่การรั่วไหลของสสารจากแก่นโลกไม่มีหลักฐานว่าส่งผลเสียโดยตรงต่อสิ่งมีชีวิตแต่การเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์กลับส่งผลกระทบต่อสมดุลของโลกมากกว่าเช่นการเสียสมดุลของมวลน้ำจากการสูบน้ำบาดาลและการละลายของน้ำแข็งขั้วโลกทำให้เกิดการกระจายมวลใหม่จากทวีปไปสู่มหาสมุทรซึ่งการย้ายตำแหน่งของมวลน้ำนี้ทำให้แกนหมุนของโลกเอียงไปถึง80เซนติเมตรระหว่างปี 1993 ถึง 2010 ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้สัมพันธ์กับสภาวะที่ว่าที่เปียกจะเปียกยิ่งขึ้นที่แห้งจะแห้งยิ่งขึ้นซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อพื้นที่เกษตรกรรมและความหลากหลายทางชีวภาพเช่นการลดลงของถิ่นที่อยู่ของปลาบางชนิดในแหล่งน้ำธรรมชาติCBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับ
แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ